อย่างเทพพิธาขึ้นปกคลีโอปี2008นับว่าเป็นกระแสที่มาแรงเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่ผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี66ที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลโดยมีนายพิมพ์พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายได้จำนวนส.ส.ทั้งหมด152เสียงส่วนที่รองลงมาเป็นพรรคเพื่อไทย141เสียงซึ่งทางด้านชาวโซเชียลกองเชียร์สีส้มหรือว่าด้อมส้มหัวคะแนนธรรมชาติปรากฏว่าก็ได้มีคนหนึ่งไปขุดภาพที่เขานั้นเคยขึ้นปกนิตยสารดังหลายปีก่อนในมาดพ่อหนุ่มคลีโอซึ่งเป็นช่วงที่เขากำลังฮอตเช่นเดียวกันค่ะโดยภาพนี้นะคะเป็นภาพในปี2551โดยพิธานั้นเคยเข้าประกวดหนุ่มโสดในฝันคลีโอและยังขึ้นปกคลีโอคู่กับมาริยาและโทนี่รักกันฉบับเดือนกันยายนปีเดียวกันเรียกได้ว่านอกจากจะเก่งทางธุรกิจแล้วทางด้านเส้นทางบันเทิงก็ยังเคยทำเพลงของตัวเองเมื่อปี2556อีกด้วยค่ะ